ผมกระผมเสียจูปล้นอยู่บางพลีปล้นอยู่แถวหานคาอยุธยาภาคีปล้นทั้งความเศร้าและความทุกข์ที่คุณจะมีไม่ว่าคุณจะเป็นใครจงมอบความโศกมาสร้างดีมีของดีชื่อว่าตะกรุดปีดาพระที่ห้อยคอผมห้อยหลวงพ่อเฮฮานั่งท่องมนต์ก็ท่องด้วยมนต์เมตตานั่งฝึกวิชาอยู่กับอาจารย์โยดาเมาน้ำชานี่แหละจะโจรอาจารย์นั่งชิวทั้งวันเปิดพงเทพกระโดนชำนาญปล้นคนพาแล้วเอาไปให้ขอทานแล้วก็กล่อมขอทานให้ขอทานไปทำงาน